ค่ะอาจารย์เกศนะคะอาจารย์วฤทัยศรีทองเกิดค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับรายวิชาขนมไทยพื้นบ้านและขนมไทยร่วมสมัยค่ะสำหรับเมนูในวันนี้นะคะสาคูเปียกลำไยค่ะเรามาดูส่วนผสมกันนะคะ สาคูเม็ดเล็ก100กรัมน้ำเปล่า500กรัมน้ำตาลทราย60กรัมลำไย100กรัมข้าวโพดหวานนึ่ง50กรัมหัวกะทิ100กรัมเกลือป่นครึ่งช้อนชาและใบเตย3ใบค่ะเรามาดูวิธีการทำกันนะคะก่อนอื่นตั้งน้ำให้เดือดในกระทะทองเราจะรอจนกระทั่งน้ำเดือดแล้วถึงทำการล้างสาคูให้สะอาด1ครั้งค่ะเมื่อน้ำเดือดนะคะนำสาคูใส่กระชอนล้างผ่านน้ำ1ครั้งแล้วจึงนำไปต้มในน้ำเดือดค่ะใช้พายคนสาคูเบาๆเพื่อไม่ให้สาคูจับตัวเป็นก้อนและไม่ให้สาคูติดก้นกระทะค่ะใส่ใบเตยลงไปเพื่อทำให้สาคูมีกลิ่นหอมน่ารับประทานยิ่งขึ้นค่ะในการต้มสาคูนะคะต้องรอให้น้ำเดือดก่อนถึงจะต้มเราจะต้มสาคูจนสุกเห็นเป็นตากบเล็กๆข้างนอกใสขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญนะคะถ้าต้มสาคูไม่สุกแล้วก็สาคูจะไม่อร่อยเลยค่ะแต่ถ้าสุกเกินไปไม่เห็นตากบข้างในสาคูก็จะเละไม่อร่อยเหมือนกันค่ะเมื่อสาคูสุกแล้วนะคะให้ใส่น้ำตาลทรายทยอยใส่นะคะคนจนกระทั่งน้ำตาลทรายละลายใส่ลำไยและข้าวโพดหวานโดยข้าวโพดหวานเราจะต้มหรือลวกให้สุกก่อนสาคูเปียกนะคะจะมีกลิ่นหอมของข้าวโพดและลำไยมีความหวานอ่อนๆของน้ำตาลทรายค่ะเวลารับประทานจะมีหน้าขนมเป็นกะทิซึ่งจะตัดรสชาติกันอร่อยอย่างลงตัวเลยทีเดียวค่ะเราคนจนกระทั่งส่วนผสมของขนมเข้ากันดีนะคะก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วค่ะสำหรับตัวขนมสาคูเปียกเดี๋ยวเราจะมาทำหน้าขนมกันนะคะในส่วนของหน้าขนมนะคะให้นำหัวกะทิตั้งไฟอ่อนๆจากนั้นเติมเกลือเล็กน้อยคนจนกระทั่งเกลือละลายกะทิจะมีความเค็มเล็กน้อยค่ะจากนั้นนำไปราดหน้าขนมเสร็จแล้วค่ะสาคูเปียกขอบคุณที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะสาคูเปียกลำไยค่ะนะคะตำรับนี้ก็ทำได้ไม่ยุ่งยากนะคะเราจะนำเสนอนะคะสาคูนะคะเป็นสาคูที่
สามารถหาซื้อได้ง่ายในท้องตลาดนะคะนั่นก็คือสาคูที่ทำจากแป้งมันสำปะหลังนะคะซึ่งถ้าเป็นสาคูอีกประเภทหนึ่งนะคะก็คือสาคูที่ทำมาจากต้นปาล์มสาคูนะคะซึ่งมีปริมาณมากแล้วก็มีพบได้นะคะที่ภาคใต้ของเรานะคะก็จะใช้สาคูนะคะที่มาจากต้นปาล์มสาคูซึ่งมีกระบวนการนะคะที่การได้มาที่ค่อนข้างเป็นลักษณะของเป็นแฮนด์เมดนะคะก็คือไม่ได้เป็นลักษณะของอุตสาหกรรมนะคะเพราะนั้นนะคะสาคูที่มีราคาไม่แพงและสามารถหาซื้อได้ง่ายนะคะก็คือเป็นเม็ดสาคูที่ทำมาจากแป้งมันสำปะหลังนะคะในขั้นตอนและกระบวนการทำนะคะอีกนิดนึงค่ะนะคะสาคูเปียกนะคะเรามาดูสาคูว่าทั้งสองลักษณะนั้นที่ทำมาจากแป้งมันสำปะหลังกับทำมาจากต้นปาล์มสาคูเนี่ยต่างกันยังไงนะคะถ้าสาคูที่มาจากต้นปาล์มนะคะก็จะมีลักษณะก็คือเมื่อต้มสุกจะมีสีชมพูจางๆค่ะหรือมีสีน้ำตาลอมแดงหรืออมน้ำตาลนะคะซึ่งเป็นสีธรรมชาติของเม็ดสาคูนะคะเม็ดสาคูค่อนข้างเงาใสนะคะสามารถนำเม็ดสาคูที่มีจำหน่ายเนี่ยไปต้มหรือนึ่งได้ทันทีนะคะข้อควรระวังนะคะก็คือเขาจะจับตัวกันเร็วนะคะจับตัวกันเป็นก้อนเร็วนะคะรสชาตินะคะรสชาติของสาคูที่มาจากต้นนะคะจะมีความนุ่มเหนียวนะคะนุ่มหนึบนะคะแล้วก็มีกลิ่นหอมตามธรรมชาติด้วยนะคะมีกลิ่นหอมด้วยนะคะในส่วนของสาคูที่ทำมาจากแป้งมันสำปะหลังนะคะหรือหัวมันสำปะหลังนะคะก็จะมีความแห้งนะหรือมีความชื้นเนี่ยนะคะน้อยมากนะคะก่อนนำไปใช้ควรที่จะต้องล้างน้ำเปล่า1ครั้งก่อนนะคะเพื่อนำเศษหรือผงแป้งออกก่อนนะคะเวลาต้มนะคะก็จะเป็นเม็ดค่ะนะคะแล้วก็เขาดูดน้ำนะคะในปริมาณมากนะคะจะมีรสชาตินุ่มนะคะมีความนุ่มนะคะแล้วก็ไม่ได้มีกลิ่นหอมนะคะมีความนุ่มนะคะมีความนุ่มหนึบค่ะสาคูเปียกลำไยนะคะคลิปนี้จะนำเสนอโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์มนฤทัยศรีทองเกิดค่ะอาจารย์ประจำหลักสูตรเทคโนโลยีการประกอบอาหารและการบริการศูนย์สุพรรณบุรีค่ะนะคะขอเชิญรับชมคลิปสาคูเปียกลำไยค่ะนะคะซึ่งเป็นเมนูที่ไม่ยากเลยนะคะใช้เวลาแป๊บเดียวนะคะสัดส่วนของสาคูเปียกลำไยค่ะนะคะสาคูเม็ดเล็ก100 กรัมนะคะจะใช้สีขาวหรือสีเขียวก็ได้นะคะน้ำเปล่า500 กรัมนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยน้ำเปล่าเนี่ยอยู่ที่ขนาดของภาชนะอยู่ที่ความแรงของการใช้ความร้อนของไฟด้วยนะคะอาจจะอยู่ที่ประมาณ500-600 กรัมนะคะสัดส่วนที่สามารถนำไปใช้แล้วก็จำได้ง่ายนะคะนั่นก็คือสัดส่วนของสาคูต่อน้ำเปล่าเนี่ยนะคะ1:5 เท่าหรือ1:5-6 เท่านะคะหลังจากนั้นน้ำตาลทรายนะคะเพิ่มเติมความหวานตามใจชอบเลยค่ะนะคะมีลำไยนะคะซึ่งก็เป็นสัดส่วนของที่ไปด้วยกันกับน้ำตาลทรายนะคะถ้าใช้ลำไยกระป๋องนะคะซึ่งมีความหวานหอมนะคะอยู่แล้วเนี่ยนะคะก็อาจจะลดสัดส่วนของน้ำตาลทรายลงนะคะแต่หากใช้ลำไยสดนะคะก็ต้องพิจารณาด้วยค่ะนะคะว่าลำไยมีความหวานมากน้อยแค่ไหนแต่โดยทั่วไปแล้วนะคะลำไยสดจะมีความหวานน้อยกว่าลำไยกระป๋องนะคะใช้ข้าวโพดหวานนึ่งนะคะหรือข้าวโพดสดนะคะแล้วก็ใช้ใบเตยค่ะในส่วนของหน้าขนมนะคะจะประกอบด้วยหัวกะทิ100 กรัมและเกลือป่น1/4 ช้อนชาค่ะ